ยังไม่แม่ขอน้องไหนก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดงให้น้องด้วยนะคะจุ๊บจุ๊บกดเลยที่ตัวนี้เลยนะคะตอนนี้น้องไนท์กำลังหลับนะคะ เดี๋ยวแม่แหวนจะแกล้งน้องไนท์จะแกล้งยังไงนั้นเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะและนี่ก็คืออันนี้นะที่แม่แหวนจะแกล้งน้องไนท์วันนี้ก็คือแม่แหวนซื้อไข่เซอร์ไพรส์แพนด้ามาค่ะนี่นะจะให้น้องไนท์รีวิวในวันนี้แต่ว่าแม่แหวนจะให้น้องไนท์รีวิวแบบธรรมดามันก็ยังไงอยู่เนาะเดี๋ยวนี่ให้ดูอันนี้ทั้งหมดมี24ใบนะแต่ว่าแม่แหวนจะใส่นี่แมลงสาบกับจิ้งจกลงไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่าตอนที่น้องไนท์แกะไข่จะเป็นยังไง ความคิดของแม่แบบว่านะชั่วร้ายมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเราจะแกะยังไงดีเดี๋ยวแม่แหวนขอดูก่อนนะว่าจะแกะกล่องตรงไหนได้เจอแล้วแกะตรงตูดกล่องตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างนี้นะมันมีไอ้รอยปะตรงนี้มานะถ้าหากว่าแม่แหวนมาแกะตรงรอยปะเดี๋ยวน้องไนท์จะสงสัยว่าเอ้ยทำไมมีรอยแกะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวแม่แหวนจะแกะตรงตูดกล่องเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นน้องไนท์สงสัยนะคะเรื่องชั่วร้ายยกให้เราเห็นไข่แล้วว้าวไข่แพนด้าไข่แพนด้าแม่แหวนจะแกล้งน้องไนท์สักนี่นะไข่แพนด้าน่ารักมากหมีแพนด้าก็ว่าน่ารักแต่เดี๋ยวจะน่ารักกว่าถ้าได้ยินเสียงกรี๊ดของน้องไนท์พวกเราคู่กันใช่ไหมหมีแพนด้าเชื่อแล้วเจ้าแมลงสาบจะแกะยังไงดีนะอุ้ยตัวน้องไนท์ตื่นมากเสียงดังออกมาแล้วแม่จะใครอยู่ฝั่งไหนของเล่นฝั่งไหนของกินฝั่งนี้น่าจะเป็นของเล่นแม่ก็แมลงสาบมาตัวหนึ่งเงี้ยวเสียงอาจจะเบานิดนึงนะเพราะแม่แหวนกลัวน้องไหนจะตื่นนี่แน่เอาของเล่นออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็เขาใส่ช้อนมาให้ด้วยช้อนกินขนมเขาใส่มาให้กับของเล่นนี่นะนี่เอาของเล่นออกไปใส่เป็นแล้วเงี้ยวนี่นะแล้วก็เพื่อไม่ให้น้องน้อยสงสัยเดี๋ยวเราค่อยหาอะไรมาติดตรงนี้อาจจะหาสกอตเทปมาแปะนะซ่อนเอาไว้ก่อนอีกอันนึงอีกไข่ใบหนึ่งเราก็จะใช้อันนี้จิ้งจกนะคะเรื่องแกล้งลูกยกให้แม่แหวนเจอแล้วครั้งนี้ค่ะเรื่องชั่วๆเราถนัดเราเล่นขำๆนะคะอุ๊ยใครอยากให้แม่แหวนแกล้งน้องไนท์นะคะคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้เลยนะถ้าอะไรที่เป็นการแกล้งที่ไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปแม่แหวนจะจัดให้เจ้าจิ้งจกใส่ลงไปเจ้าจะต้องกลายเป็นอาหารอันโอชะของน้องไนท์ในวันนี้
นี่ไข่แพนด้า2 ใบเดี๋ยวรอน้องไนท์ตื่นนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาให้น้องไนท์รีวิวไข่แพนด้ากัน จะสำเร็จไหมนะมารอลุ้นกันค่ะ เนี่ยค่ะเพราะเพิ่งตื่นนะ ทำไมคะเพิ่งตื่นนอนเหรอหลับปุ๋ยเลยใช่ไหม วันนี้เราจะมารีวิวไข่แพนด้า ค่ะเดี๋ยวก่อนน้องไนท์ตอนนี้ตื่นหรือยังคะ ตื่นแล้วค่ะ แต่ตายังแดงๆอยู่เลยอ่ะ พี่เรามีข้าวผมเหมือน เนี่ยที่คาดผมน้องไนท์น่ารักไหมคะ เบลเอลซ่าที่นั่น เอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าเรื่องกันเลยดีค่ะวันนี้นะคะน้องไนท์มีไข่แพนด้าไข่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะทั้งหมด จะเป็นแบบต่ออ่ะผู้ชายกับผู้หญิงนะ ค่ะสีชมพูจะเป็น ผู้หญิง ฟอร์เกิลแล้วก็สีฟ้าจะเป็น บอถ้าว่าเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะน้องไนท์ตัดสกอตเทปด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในทั้งหมดกล่องนี้ค่ะแม่แหวนซื้อมา100 เดียวเองแต่ว่ามันมีตั้ง24 ใบแน่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องไนท์มาแกะน้องไนท์เลือกแกะของไอ้อย่างนี้กว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก่อน ผู้ชาย ของผู้ชายสีอะไรคะ ว้าว ของผู้ชายสีฟ้าของผู้หญิงสีชมพูเฮ้ยน้องไนท์แม่คิดออกแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าสลับกันดีไหมของผู้ชายใบหนึ่งของผู้หญิงใบหนึ่ง ให้ โอเคหนูก็ไม่ต้องเอากล่องมันออกสิลูก กล่อง แล้วกล่องออกก็ได้โอเคงั้นหนูก็ขยับเข้าไปใกล้ๆอันนี้น้องไนท์มาเริ่มเปิดกันเลย จะเอาอันนี้ก่อน ได้ค่ะน้องไนท์สลับกันดีกว่าไหมสีชมพูกับสีฟ้าหรือว่าแล้วแต่ตามใจน้องไนท์เลยโอเคดูสิคะเมื่อกี้นะจะบอกว่าชิ้นแรกนะน้องไนท์แอบกินขนมไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาแกะฝั่งของเล่นกันว่าน้องไนท์จะได้ของเล่นเป็นอะไรเดี๋ยวของเล่นน้องไนท์วางไว้มุมนี้เลยนะคะตื่นเต้นอ่ะ ค่ะ เป็นอะไรนะ นี่เป็น ว้าวไหนดูชิ้นน่ารักจังเลยเป็นซิลิโคนเป็นยางซิลิโคนแบบนี้น่ารักแต่แม่ซูมให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะดูชัดๆน่ารักอ่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นอันนี้ อันต่อไปน้องไนท์วางไว้ตรงนี้นะคะมันลุ้นกันแกะได้หรือยังจ้าคนสวยขนมมันหนูเอาวางไว้ข้างล่างก็ได้ค่ะช้อนมันเขาไว้กินขนม ชื่ออันนี้เป็น น้องไนท์วางน้องไนท์ทำอย่างนี้ให้พี่ๆดูค่ะ รถกับตา ไหน รถกับตาอเมริกา ไหนดูสิคะ รถกับตาอเมริการ ถค่ะน้องไนท์บอกว่าเป็นรถของกัปตันอเมริกันแบบนี้ค่ะสวยๆโอ้ยมันเป็นของเด็กผู้ชายเนาะอันนี้ค่ะ อันต่อไปเลยค่ะเวลาทุ่มครึ่ง ปลาหมึกค่ะ อุ้ยแม่ว่าของเล่นน่ารักทั้งนั้นเลย รถปลาหมึก นี่แจ๋วไปดูกันน้องไนท์บอกว่าน้องไนท์อยากได้พวกตุ๊กตาผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะว่าจะได้บ้างหรือเปล่าอันนี้ตัวอะไรน้องไนท์ ไดโนเสาร์ ใช่เหรอไดโนเสาร์เหรอนี่นะพี่ดูนะโอ้ยแม่แหวนโฟกัสไม่ได้กล้องมือถือนี้มันก็ใช้ยากเหมือนกันเนาะนี่ค่ะอันนี้มันจะเป็นแบบว่าเด็กผู้ชายหน่อยเนาะจริงๆสีชมพูมันน่าจะเป็น รถสไปเดอร์แมน โอ้ รถสไปเดอร์แมน รถสไปเดอร์แมนสีแดงนี่ค่ะอันนี้ทำไมมันได้เป็นของเล่นเด็กผู้ชายทั้งนั้นเลยทั้งที่มันเป็นสีชมพูใช่ไหมคะน้องไนท์ไม่เป็นไรค่ะเรามาลุ้นกันต่อค่ะได้ซ้ำได้อะไรซ้ำคะ ปลาหมึก ไหน ไม่ใช่ เป็นอะไร รถ เย้มันซ้ำของเดิมปะอุ้ยอันนี้มันเป็นกุ้งปะอันนี้เป็นกุ้งน่ารักมากค่ะนี่นะน่ารักแถมอะไรมันหักไม่ใช่หรอกลูกมันไม่หักอันนั้นมันเป็นเศษอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะค่ะไม่เป็นไรโอ้ยของเล่นน่ารักสวยๆนะสวยๆงาม สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นขอเล่น ค่ะ
แกะเลยค่ะ เจออะไรเอ่ยอะไรคะเป็นอะไรคะอ๋อเป็นกุ้งเหมือนกันแต่ว่าได้เป็นสีแดงโอเคค่ะค่ะเอ๊ะแต่แม่ว่ามันน่ารักอยู่นะ แม่อันนี้มันน่าจะมีหลายสีเนาะ ใหญ่กับเล็ก ค่ะอ๋อมันมีล้อมันด้วยเนาะแต่ละแบบอะมันจะเป็นรถแม่ว่ามันน่ารักอยู่นะเพราะว่ามัน24ใบอ่ะ24ใบ100 บาทอ่ะแม่แหวนซื้อมาแค่ของเล่นแค่นี้แม่แหวนว่ามันก็คุ้มแล้วนะพิซซ่า โอ้ยปีศาจไดโนเสาร์ใช่ป่ะเหมือนเมื่อกี้อะตัวสีเขียวแต่อันนี้ได้เป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนี่นี้ ค่ะ สกูตเตอร์ สกูตเตอร์ใช่เปล่ารถเหมือนกันค่ะลูกแต่ว่าเป็นสีชมพูนะไหนแม่ดูซิรถสีชมพูสวยจังเลยอ่ะนี่คันสีชมพูนะจุ๊บเดี๋ยวแม่แหวนจะโฟกัสให้ดู นี่เป็นสีชมพูสวยแจ๋วเลยค่ะแล้วด้วย ซ้ำนี่คะใช่ป่ะอันนี้เป็นด้วงกวางอ๋อใช่นี่ค่ะอันนี้จะเป็นด้วงกวางค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นรถนะเมื่อกี้แม่นึกว่ามันได้ซ้ำเพราะว่าสีมันคล้ายๆกันของเล่นน่ารักคุ้มนะแม่ว่าตกเฉลี่ยแล้วไข่ใบละ5 บาทใช่ไหมอุ้ยไม่ถึง 4-5 บาทใช่ไหมเหมือนกันค่ะแต่คนละสีค่ะเย่โอ้ได้ของเล่นน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะซ้ำกันแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าสีมันต่างกันเนาะเมื่อกี้เราได้สีแดงกับสีชมพูอันนี้เราได้สีฟ้ากับสีเหลืองลุ้นค่ะแกะไปยาวไปค่ะตอนนี้ผ่านไปแล้วกี่ใบคะ11 ใบแล้วแบบอันนี้ขอพูดแทนมันแตกเนี่ยไหนว้าวคันนี้จะบอกว่าแจ็คพอตเลยเนี่ยมันได้คันใหญ่มากคันนี้คือโอ้ว้าวสวยมากนี่อยากได้มากเลยโหไม่มีพวกตุ๊กตาเลยได้แต่รถกันอย่างเดียวเลยอ่ะอันต่อไปค่ะจี้จกแม่ตกใจเหรอจี้จกเป็นผัดตุ๊กแกเฮ้ยจริงอ่ะไม่กลัวแย่แล้วค่ะน้องเนยบอกว่าไม่กลัวจิ้งจอกอ่ะนี่ดันไปเอาตุ๊กแกมาด้วยอ่ะบอกว่าจะให้จิ้งจกเป็นลูกตุ๊กแกเฮ้ยงานนี้เอาเข้าไปต่อค่ะเอาต่อโอ้ยอยากจะกรี๊ดแกะกันเลยแล้วปีกุกค่ะว้าวสวยเดี๋ยวพอเราแกะเสร็จเดี๋ยวเรามารีวิวกันดูอีกทีนึงเนาะว่าแต่ละใบเราได้อะไรกันบ้างน้องไนท์เอาเปลือกไข่อันนี้ค่ะลูกใส่ไปในกล่องอันที่หนูแกะแล้วอะค่ะแต่ว่าขนมหนูเอามาใส่ไว้ในกล่องได้เอามาใส่ไว้ในถาดเหมือนเดิมพี่มาลุ้นกันค่ะอันนี้น้องไนท์จะได้อะไรอีกแกะค่ะยกขึ้นมาสูงเลยลุ้นทำไม่กลัวโอ้ยอยากจะบ้าตายอ่ะงานนี้มีเรื่องจะสารภาพเลยแม่ทำไมคะหยุดไปนะแม่บอกว่าไม่กลัวไม่ใช่หรอโอ้ไม่กลัวค่ะไม่ได้กลัวแมลงสาบไดโนเสาร์เศร้ามากอ่ะคือลูกสาวบ้านนี้นะคะไม่กลัวทั้งจิ้งจกไม่กลัวทั้งแมลงสาบโอ้ยเสร็จเศร้าเฮ้ยน้ำตาไหลไม่สำเร็จน้องๆคนไหนสนใจอยากจะซื้อนะลองไปหาดูได้แถวตามร้านขายส่งพวกขนมยกแพ็คอะไรพวกนั้นเนาะนี่ค่ะเป็นอะไรอะตัวใหม่ด้วยไดโนเสาร์ขอดูหน่อยเฮ้ยทำไมไม่มีแบบว่าตุ๊กตาสร้อย
อยคออ๋อนี่ไงอันนี้ รอเดี๋ยว อันนี้น้องไนท์มันเป็นเหมือนกับที่ห้อยคออันนี้ไงมันมีเป็นแบบสำหรับให้ใส่ห่วงมีห่วงมาให้ใส่สร้อยคอด้วย จับไปค่ะ อ้าวมาแกะกันต่อค่ะ เครื่องบินจริงปะว้าวเป็นฮอค่ะเฮลิคอปเตอร์นะ อันเนี้ยเฮลิคอปเตอร์แต่แม่ว่าแค่ของเราได้มามันไม่ซ้ำนะนี่นะ อันนี้หนักมาก อันนี้นะก็ถือว่าเวิร์กมากค่ะ รู้ไหมพี่มาสิ แม่แหวนว่าคุ้มนะ แล้ อัน ว เนี้ย มันจะตาย ว้ายมอเตอร์ไซค์ วู้หูลูก นี่ค่ะโหของเล่นจริงๆทั้งนั้นเลยอะแต่ว่ามันจะไปแนวแบบเด็กผู้ชายหน่อยนึงเนาะ อัน ไหน นี้ผู้หญิงก็ชอบในปกติค่ะผู้หญิงที่ชอบเลยค่ะ ค่ะ นี่ โครงกระดูกไดโนเสาร์สีชมพูอุ๊ยน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากเลยค่ะ ผู้หญิงก็ชอบ นี่นะน้องไนท์บอกว่า คือ โอ๊ยเบื่อเด็กบ้านนี้ชอบสัตว์ประหลาดอ่ะอุตส่าห์เอาของอะไรอ่ะ ไก่แม่ว่าไก่อันนี้น้องไนท์มันทำได้มากกว่าอันอื่นแน่ๆเลยเดี๋ยวแม่แหวนจะให้ดูนะ มันพิเศษกว่าอันอื่นตรงที่ว่า นี่ค่ะมันมีไฟ พอบีบแล้วมันมีไฟน้องไนท์เห็นไหมมันมีไฟอ่ะ ชอบ เลิศค่ะแกะกันต่อค่ะใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้วนะคะ ทั้งหมด24ใบ เพื่อนชายกันชอบค่ะ ค่ะ สไปเดอร์แมน ใช่ ส่วนใหญ่มันจะเป็นของเล่นแบบแนวจะผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายก็ไม่ใช่เนาะคือมันเล่นได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชาย ขอผู้ชาย เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่สไปเดอร์แมนน่ะน้องไนท์มันเป็นตัวอะไรไม่รู้อะเดี๋ยวถามพี่ๆดูพี่ๆค่ะอันนี้มันคือตัวอะไรอะแต่แม่แหวนว่ามันไม่น่าจะสไปเดอร์แมนนะ โอ้ นี่นะมันไม่น่าจะ ปลาฉลาม ไหนคะเอามาดูค่ะอู้นี่ค่ะ น่ารัก หมดยังคะ หมดแล้วค่ะ นะคะ ทั้งหมด24ใบทั้งหมดนี้เลยนะ น้องไนท์เราลองชิมขนมให้พี่ๆดูไหมว่ารสชาติขนมเป็นยังไง มันจะเป็นถูก สำหรับรสชาติขนมเดี๋ยวเราต้องมาถามน้องไนท์นะว่ารสชาติเป็น วานิลากับช็อกโกแลต แม่ให้พี่ๆดูหน่อยว่าข้างในมันเป็นยังไง อันนี้จะเป็นฝาถั่วอันนี้จะเป็น ไหนแม่ดู ขนมปลานุ่ม ค่ะ นี่ค่ะ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะ ข้างในจะเป็นถั่วช็อกโกแลตแล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะเป็นถั่วกับขนม กินเลยใช่ค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะน้องไนท์ก็คือว่าเราต้องเอาไปแช่เย็นไว้ใช่ไหมมันจะได้อร่อย ว้าวอร่อยมากๆอันเนี้ยเฉลี่ยใบละ5 บาทเนาะแล้วก็เหมือนได้ฟรีมาอีก4 ใบ ดูปากเปื้อน รสชาติเป็นไงน้องไนท์สมมุติว่าอันนี้นะถ้าหากว่าคะแนนเต็ม10แม่แหวนให้ในส่วนเรื่องของเล่นน่ะแม่แหวนทั้งของเล่นแล้วของกินนะในราคาใบละ5 บาทเนี่ย แล้วไหน ให้9เลยนะ อันนี้ให้ 10เลยเหรอ เอ็ดเลยค่ะ ให้11โอ้โห อันนี้ให้20 โอ้โหของเล่นให้20ของกินให้11ค่ะคะแนนเต็ม10นะโอ้ยเก่งคณิตศาสตร์ดูปากสิ นะอันเนี้ยแม่แหวนให้9เลยแหละถ้าคะแนนเต็ม10อ่ะเพราะว่าถือว่าคุ้มค่ะแค่5 บาทก็ของเล่นก็ดู
มันก็น่ารักนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่มากอ้าวไปแล้วเหรอโอเค บ๊ายบายจุ๊บ ใครที่เคยกินไข่แพนด้าเซอร์ไพรส์แล้วนะคะ ก็ ๆนะ ใช่ค่ะลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะว่า ไปเลยว่าหนูอิ่ม ค่ะลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าน้องๆที่แกะแล้วได้ของเล่นอะไรกันบ้างนะแล้วก็ที่ไปซื้อเป็นยกแพ็คยกกล่องหรือว่าซื้อมาเป็นใบราคาเท่าไหร่นะเม้นต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บI love you คลิปหน้าเจอกันนะคะ ค่ะอย่าลืมแวะไปดูคลิปอื่นๆของน้องไนท์ด้วยนะคะ